สวัสดีครับทุกคนวันนี้นอกเหนือจากผมจะมาสอนการปั้นงานคอนเซปต์ดีไซน์ชิ้นนี้แล้วนะครับผมอยากจะขอพูดถึงเรื่องการหนีจาก Tutorial Loop หรือว่าการฝึกจากแบบฝึกหัดและสามารถนำเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำตามแบบฝึกหัดแบบเป๊ะๆ100%นะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เพิ่งเริ่มฝึกโปรแกรม Blender หรือว่าโปรแกรม Polygon Modeling อื่นๆ น่าจะติดอยู่ในลูปนี้กันเป็นเดือนหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นปีเลยก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยการที่เราจะทำตามจาก Tutorial นะครับเราควรต้องแยก Tutorial ออกเป็น2ประเภทคือ Tutorial สำหรับมือใหม่ที่ไม่มีพื้นฐานเลยหรือว่าเริ่มจากศูนย์ไม่สามารถใช้โปรแกรมเป็นนะครับอันนี้เราสามารถทำตาม Tutorial หรือว่าเราค่อยๆศึกษาการใช้งานโปรแกรมจากคำสั่งต่างๆผมยกตัวอย่างพวกTutorial Donut ที่ทั่วโลกเขานิยมนะครับผู้สอนเขาก็จะทยอยสอนคำสั่งอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าเวลาเราจะเพิ่มอ็อบเจกต์เข้ามาในซีนนะครับผมก็ต้องกดชิป A เขาก็จะสอนให้กดชิป A แล้วก็มาเลือกเป็นคิวบ์อะไรประมาณนี้นะครับอันเนี้ยมันเป็นคำสั่งพื้นฐานที่ทุกคนเราต้องจำได้นะครับเวลาผมสอนผมบอก Bevel ผมไม่จำเป็นต้องอ่ะ ผมไม่จำเป็นต้องบอกให้เข้ามาใน Edge Mode แล้วก็เลือก Edge แล้วก็ Ctrl B เพื่อ Bevel หรือว่าเลื่อน Looking Mouse เพื่อเพิ่ม Segment นะครับอันเนี้ยมันเป็นพื้นฐานนะที่ทุกคนต้องรู้ต้องทราบนะครับเพราะว่ามันเป็นคำสั่งที่ใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นการปั้นโมเดลเป็นตัวคาแรคเตอร์หรือว่าเป็นงาน Hard Surface คำสั่งพวกนี้ใช้อยู่ตลอด ฉะนั้นเราจะไม่มาพูดว่าเวลาเราจะเพิ่มอ็อบเจกต์เพิ่มคิวบ์เนี่ยเราต้องกดปุ่มไหนบ้างนะครับ อันเนี้ยเราต้องเรียนให้เข้าใจในภาพรวมภาพกว้างๆอย่างเช่นพวกคำสั่งที่มันแอดวานซ์ขึ้นไปนิดหน่อยยังไม่เข้าใจยังไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมก็แนะนำให้เรียนคำสั่งพวกพื้นฐานนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ สำหรับแบบตัวอย่างที่ผมจะนำมาขึ้นงานให้ดูแล้วก็สอนการหนีจาก Tutorial Loop ก็คือเป็นงาน Concept Design ของคุณจุนโฮนะครับซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชาวเกาหลีนะครับไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิซึ่งเขาน่าจะออกแบบมาในช่วงเกิดโควิดแพร่ระบาดนะครับไอตัวเนี้ยมันก็จะมีความน่าสนใจตรงการ ใช้ Bevel แล้วก็ Transition ระหว่างตรงนี้นะครับส่วนประกอบจะเป็นมีความสมูทแล้วก็การตัดขอบต่างๆเนี่ยถ้าเราดูพิจารณาดูตามมุมต่างๆแล้วเนี่ยเวลาเราจะขึ้นงานใน Polygon Modeling มันก็จะมีความท้าทายขึ้นมานะครับบางท่านถ้าไม่ได้ฝึกพื้นฐานอย่างเช่นเรื่อง Topology หรือว่าการใช้งานโปรแกรมการใช้ Modifier การใช้คำสั่งต่างๆทั้งหมดนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามนี้อันเนี้ยเขาน่าจะขึ้นงานในพวกโปรแกรม CAD ซึ่งมันจะทำงานได้ดีกว่านะครับแล้วก็พวกปัญหาการ Shading เนี่ยค่อยเอานำมาแก้ในโปรแกรม Blender ทีหลังได้นะครับไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าปัญหาหลักจริงๆคือการสร้างพวกนี้นะครับการสร้าง Bevel หรือว่าการสร้างลวดลายถ้าเราทำใน Polygon Modeling เนี่ยมันจะมีความท้าทายเป็นอย่างมากนะครับโอเคเราสลับกลับมาอันนี้จะเป็นงานที่ผมทำขึ้นมานะครับทำขึ้นมาเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้อันนี้ผมไม่ได้ทำแบบแต่ว่าเราจะพยายามเก็บ
รายละเอียดหรือว่ารูปทรงหลักนะครับให้ดูคล้ายกันเฉยๆนะครับในการปั้นงาน Hard Surface นะครับไม่ว่าจะเป็นงานนี้หรืองานอื่นๆหลักการคิดนะครับและหลักการที่เราจะยึดเป็นหลักก็คือเราพิจารณาตรงขอบมุมนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นกำแพงเป็น Area นะครับที่จุด Vertice จะไปอยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นเชฟเราสามารถวางจุด Vertice ไว้ตรงจุดตัดพวกนี้ได้เลยนะครับง่ายๆแล้วเราค่อยทยอยต่อขึ้นมาเป็น Topology นะครับก็สุดท้ายก็จะเป็น Geometry ทั้งหมดขึ้นมานะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับว่ามันสามารถทำแบบไหนได้บ้างนะครับผมเอารูปบาศก์ขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็ทำการเพิ่มลูปเข้ามาใน Edit Mode นะครับเพิ่มลูปคัตนะครับเสร็จแล้วก็ทำการเอามันขึ้นมาแล้วก็สเกลนะครับจากนั้นก่อนอื่นผมต้อง dissolve edge พวกนี้ออกไปนะครับและทำการเลือก edge ให้ได้ตามนี้นะครับโอเคเมื่อเลือกได้แล้วเราก็กด Ctrl B เพื่อ Bevel นะครับแล้วกด C เพื่อเปิดคำสั่ง clamp ด้วยนะครับเวลาเราเพิ่ม segment ของ Bevel ให้เราดูนะครับถ้าเราเพิ่มผมลดลงมา1อันเห็นไหมครับตรงจุดนี้มันจะเป็นไตรนะครับเวลาเราเพิ่มเราควรเพิ่มให้มันเป็นเลขคู่มันก็จะทำการปรับให้มันมาเป็นควอดนะครับให้เราเปิดแคลมโอเวอร์แลปเพื่อที่จะมันจะได้ไม่ว่าถ้าเราปิดนะครับมันจะโอเวอร์ชูตนะครับแต่ถ้าเราเปิดเอาไว้มันจะไม่โอเวอร์ชูตนะครับโอเคมิเตอร์เอาเตอร์ปรับเป็นอาร์คนะครับเราก็จะได้รูปทรงประมาณนี้แล้วนะครับเสร็จเข้ามาที่ Vertex Mode กด A เลือกจุดทั้งหมดแล้วกด M นะครับแล้วก็ Merge by Distance นะครับมันก็จะรวม Vertice ส่วนเกินนะครับเข้าไปหรือว่ากด3ถ้าสำหรับคนที่ใช้ Machine Tool ก็จะรวดเร็วกว่านะครับนี่ผมทำให้ดูวิธีแรกนะครับแล้วผมจะบอกว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้างนะครับโอเคเราลดขนาดตรงนี้ลงมาหน่อยนะครับย้อนกลับมาดูเราได้เชฟที่คล้ายกันแล้วนะครับเสร็จต่อมาเราก็ต้องทำการต่อนะครับ Topology เพื่อที่ให้สามารถใช้งานกับ Sub-D Modifier ได้นะครับเวลาต่อเราก็ต่อให้ได้คร่าวๆนะครับเลื่อนตรงนี้ขึ้นมานะครับอีกเรื่องหนึ่งคือการใช้ Add-on นะครับถ้าเราใช้ Add-on ที่ช่วยให้ Workflow เรารวดเร็วยิ่งขึ้นอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับว่ามันจะเป็น Add-on ตัวไหนบ้างซึ่งเราต้องลองใช้ดูกันเองนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็น Machine Tool Mesh Machine Hard Ops นะครับแล้วก็ Box Cutter อันเนี้ยคือ Essential หรือว่าเป็นForking สำหรับงาน Hard Surface นะครับถ้าเป็นงานปั้นอื่นๆก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับเวลาเราต่อก็
อนเซปต์ง่ายๆก็ให้มันเป็นควอร์ นะครับแล้วก็ Symmetrize นะครับโอเคเมื่อเราได้งานคร่าวๆนะครับ เราก็จะเพิ่ม loop cut เข้ามาเพื่อเฉลี่ย Edge ให้มันเท่าๆกันนะครับ ให้มันดูแล้วช่องว่างระหว่างกันเนี่ย ให้มันดูเท่ากันมากที่สุดนะครับเมื่อเราได้รูปทรงคร่าวๆแล้วเรามาดูนะครับ มันจะมีพาร์ทอะไรอื่นๆขึ้นมาอีกบ้างอันนี้ก็จะมีเป็นชิ้นส่วนประกอบด้านบนนะครับให้เราเข้ามาแล้วก็เลือกเฟสตามนี้กด Shift D เพื่อ Duplicate มันขึ้นมานะครับ กด P แล้วก็แยกมันออกมาเป็นอีกอ็อบเจกต์หนึ่งนะครับจากนั้นก็ทำขึ้นมาขยายมันขึ้นมาInsert นะครับอันเนี้ยผมใช้คำสั่งพื้นฐานทั้งนั้นนะครับไม่ใช่คำสั่งที่แบบว่าซับซ้อนอะไรเลยนะครับเราจะอยู่กับคำสั่งพื้นฐานพวกนี้ไปตลอดนะครับเสร็จด้านล่างก็เหมือนกันนะครับเราดูด้านล่างก็จะมีเป็นอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาเราก็ Copy ตัวด้านล่างนะครับแต่ว่าก่อน Copy ผมลืมเพิ่ม Loop Cut ตรงนี้นะครับเพื่อเฉลี่ย Edge นะครับโอเคแล้วก็ Copy นะครับได้ออกมาชิ้นหนึ่งก็ Extrude มันลงมานะครับให้ได้คร่าวๆนะครับกับกะจากสายตาก็พอนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ที่จะทำให้มันเหมือนเป๊ะๆ100%เราแค่จะเรียนรู้นะครับว่าการปั้นงานตัวนี้มันทำยังไงบ้างนะครับเราพิจารณาดูไอ้ตัวนี้มันต้องยาวขึ้นก็ไม่ยากเลือกอ็อบเจกต์ทั้งหมดนะครับเข้ามาใน Face Mode แล้วก็เปิดนะครับเปิด X-ray นะครับเรามากดตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนมันนะครับในแกน Y นะครับปิด X-ray Mode ไปนะครับแล้วเราก็เพิ่ม Loop Cut นะครับให้ได้จำนวนเท่ากันโอเคเราก็จะได้รูปทรงที่คล้ายกับต้นแบบของเราแล้วนะครับเสร็จนอกเหนือจากนี้ยังไม่หมดนะครับให้เรา Duplicate Collection ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วก็ปิดตัวนี้ไปนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นแบ็กอัพนะครับเวลาเราทำพลาดเราจะมีตัวเบสนำกลับมาแก้ไขได้นะครับขั้นตอนนี้ผมจะทำเป็นซับดีนะครับการทำเป็นซับดีง่ายๆเราก็แค่เพิ่ม Support Edge ในส่วนที่อยากจะให้ Edge หรือขอบมุมตรงนั้นมันคมนะครับแต่ว่าก่อนที่เราเพิ่มเราต้องแยกพาร์ทพวกนี้ออกจากกันนะครับพาร์ทที่เราต้องแยกก็คือนี่นะครับมีอยู่3ตรงนี้แยกแล้วข้างบนแยกแล้วอันนี้ก็มีอยู่ตรงนี้ที่ต้องแยกนะครับเราก็ย้อนกลับมามาดูตรงไหนที่เราต้องแยกบ้างตรงนี้เราก็เปิด X-ray Mode กด P Selection ก็จะแยกออกมาเป็นอีก Object หนึ่งนะครับแล้วเราก็ต้องแยกให้แบ่งกึ่งกลางนะครับ
แยกมันออกมานะครับเราจะได้เป็นอ็อบเจกต์ที่แยกออกจากกันนะครับอ่าเราจะมาเพิ่ม sub d support edge ของชิ้นส่วนนี้ก่อนนะครับเราก็เลือกทั้งหมดตรงนี้ง่ายๆแล้วก็ Ctrl B Bevel นะครับเลือกเป็น2 segment แต่อันนี้ผมจะใช้ Add-on Nsource นะครับในการเพิ่ม support edge มันจะรวดเร็วกว่านะครับแล้วก็เพิ่ม loop cut ตรงกลางอันนี้อันหนึ่งแล้วก็ Control 2เพื่อเพิ่ม sub d modifier นะครับด้านบนก็เช่นเดียวกันเราก็เลือก Edge Loop นะครับเพิ่ม Support Edge นะครับ Control 2เพิ่ม sub d modifier เราก็จะได้แล้ว2ชิ้นนะครับส่วนตัวนี้วิธีการทำนะครับจะมีหลายวิธีแต่ที่ผมอยากจะแนะนำคือเราสามารถใช้คนส่วนมากอาจจะเลือกวิธีนี้ผมทำให้ดูนะครับอาจจะเลือกวิธีในการปิด Space พวกนี้ไปนะครับพอปิดไปแล้วเราก็ทำการต่อเส้นแล้วก็ใช้ Sublim Modifier นะครับแต่ในส่วนพาร์ตตัวนี้มันจะเป็นพาร์ทที่สามารถถอดประกอบได้นะครับตามที่ผมดูจากในงานนะครับฉะนั้นพาร์ตตรงส่วนนี้เราอาจจะต้องลบเฟสด้านล่างออกไปแล้วก็เราก็จะได้เป็นพาร์ตประกอบตรงนี้แล้วนะครับด้านบนก็เช่นเดียวกันเราก็ลบมันออกไปแล้วเราก็เพิ่มนะครับ solidify นะครับ modifier only lim นะครับแล้วเราก็เลือกให้มันเป็นขอบขึ้นมานะครับไม่ได้น่าจะประมาณนี้ก็พอโอเคเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือมีอยู่2อย่างนะครับเราสามารถ apply modifier ลงไปได้เลยแล้วก็เลือกขอบนะครับที่อยากให้มันคมแล้วก็เพิ่ม support edge มันลงไปนะครับแล้วเราก็ Ctrl 2นะครับเพิ่ม modifier ได้แล้วนะครับเป็นกรอบตรงนี้ง่ายๆนะครับเราก็ใช้ Mirror Modifier แทนไปเลยไม่ต้องทำใหม่นะครับก็จะได้เป็นขอบคล้ายๆกันแล้วนะครับง่ายไหมครับอันเนี้ยถ้าคนที่ต้องดู Tutorial ก็อาจจะมองว่าง่ายแต่ถ้าให้ทำขึ้นมาเองเนี่ยเราต้องใช้สกิลเซ็ตนะครับที่เราฝึกมาจาก Tutorial ไม่ว่าจะเป็น Tutorial ไหนจะเป็นพื้นฐานจะเป็น Tutorial อื่นๆเราสามารถนำเทคนิคนี้มาประยุกต์ได้เราต้องเข้าใจนะครับเราไม่ได้ทำตามอย่างเดียวเราสามารถดูสมมุติ Tutorial เนี่ยมันยาว30นาทีเราสามารถดูแค่เนื้อหา10นาทีของมันแล้วเราสามารถหยิบเทคนิคเอามาใช้งานเองได้อันนั้นน่ะเรียกว่าเราหนีจาก Tutorial Loop ได้แล้วนะครับเราสามารถนำงานอันไหนเนี่ยขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งเรามองดูว่าอันเนี้ยงานนี้เราน่าจะโมเดลได้มันมีความท้าทายบ้างแต่อยู่ในระดับฝีมือของเรานะครับเราก็จะนำเอาสกิลเซ็ตที่เราเรียนมาเนี่ยมาดัดแปลงดูว่ามันสามารถใช้กับงานนี้ได้ไหมนะครับอันนี้ก็คือหลักการนะครับตรงนี้อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งเพราะว่ามันเผยออกมานะครับอันเนี้ยจะเป็นในส่วนของการอ่า polish นะครับหรือว่ามาตกแต่งทีหลังไม่จำเป็นต้อง
คิดมากขนาดนั้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับโอเคชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับลบ Face ด้านล่างออกไปนะครับเพิ่ม Solidify Modifier ก็ใช้ค่าเดียวกันไปเลยนะครับอ่าก็ Apply ไปนะครับแล้วก็เพิ่ม Support Edge นะครับแล้วก็ใส่ Sublim Modifier เข้าไปนะครับโอเคอันเนี้ยเราได้แล้วเรียบร้อยง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากแต่แต่นะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆแล้วนะครับผมเปิด Topology ให้ดูนะครับอ่า เรามาดูตรงนี้จะเห็นได้ชัดว่าตรงเนี้ยมันมีลายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกถ้าคนที่ไม่อยากจะทำลายตรงนี้ที่เป็น geometry จริงๆขึ้นมาเองนะครับเราสามารถใช้เป็น normal map แล้วก็แปะมันลงไปได้เลยนะครับกลาง UV แปะไปได้เลยก็จะได้เอฟเฟกต์แบบนี้แหละนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันไม่มี geometry จริงๆขึ้นมาเท่านั้นก็เหมือนตรงส่วนนี้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องปั้นขึ้นมาเองนะครับ เราใช้เป็น texture แทนอันนี้ก็เหมือนกันไม่มีใครปั้นเองหรอกครับในงาน Polygon Modeling เพราะว่ามันเสียเวลาแล้วก็มันไม่ effective นะครับเราต้องมาแก้ไขงานมากขึ้นกว่าเดิมในส่วนนี้ตรงนี้ผมไม่จำเป็นต้องสอนแล้วง่ายๆมันก็แค่ปรับ Topology ให้มันได้ตามนี้แล้วก็โมเดลตามนี้นะครับข้างๆก็เหมือนกันแต่สิ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือถ้าอยากจะทำเป็น Geometry จริงๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ยจะทำแบบไหนได้บ้างอันนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูแล้วว่ามันมี Geometry แบบไหนได้บ้างที่เราจะนำมาใช้ได้นะครับโอเคมือใหม่คงไม่ทราบแน่นอนเพราะว่าเรายังมองไม่เห็นภาพกว้างว่าเรามีเครื่องมือมีรูปทรงแบบไหนได้บ้างนะครับผมเพิ่มคอลเลกชันใหม่ขึ้นมาที่จะทำนะครับเราดูนะครับตามขอบมุมอย่างที่ผมบอกนะครับมันวิ่งทางไหนนะครับมันวิ่งแบบนี้ใช่ไหมครับวิ่งวนเรามาดู primitive shape นะครับเพิ่ม UV sphere ขึ้นมาเห็นไหมครับมันวิ่งวนตามนี้ไม่เหมือนกับตัวนี้เห็นไหมครับมันวิ่งวนก็จริงนะครับแต่ว่ามันวนไม่ได้เป็นทรงกลมเพราะ topology ตัวเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆเป็นCross-sphere นะครับอันนี้เป็น topology แนว Cross-sphere มันจะเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ได้วิ่งวนแบบ UV sphere แบบเป็นวงกลมสวยๆนะครับอ่า เวลาเราเพิ่ม UV Sphere ขึ้นมาเราก็ต้องมาดูค่านะครับว่าเราสามารถปรับค่าแบบไหนได้บ้างสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเลยก็คือเราจะใช้ UV Sphere แค่1/4นะครับฉะนั้นค่า Vertice จำนวน Vertice ของด้านล่างกับด้านข้างต้องเท่ากันนะครับผมบอกให้นะครับว่าทำไมมันต้องเท่ากันโอเคผมใช้ค่านี้นะครับ UV Sphere Segment 17 Rings 16นะครับแล้วก็ค่าอื่นก็เหมือนเดิมได้เลยนะครับใน Phase Mode ผมจะลบนะครับ Phase ตามนี้ไปเลยนะครับเราใช้แค่1/4ก็คือแค่นี้นะครับลบที่เหลือออกไปแล้วเราก็ฟิลตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเราก็จะได้เป็น
ทรงด้านบนคล้ายๆกันแล้วนะครับแล้วเราลองมานับจำนวน vertices นะครับด้านล่างมี16นะครับด้านตรงนี้นะครับในแกน y มี16ในแกน z นะครับมีอยู่10เราดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราลอง dissolve ออกไปนะครับเหลือ10แล้วเห็นไหมครับด้านล่างก็เหลือ10เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถเพิ่ม edge loop นี่ได้นะครับเพื่อที่จะตัดแบ่งตรงกลางนะครับอย่าลืมเราก็เชื่อมมันนะครับใช้เครื่องมือมีดนะครับตัดออกมาเสร็จแล้วตัวนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเราใส่ Sublime Modifierมันไม่ถูกเฉลี่ยมันก็จะเป็น crease อย่างนี้เป็นรอยเป็น pinching นะครับเราต้องเฉลี่ยนะครับตัว A ตัวนี้ให้เท่ากันอันนี้ก็คือสกิลเซตที่เรารู้ว่าเราต้องใช้ loop tool นะครับเลือก edge loop ตามนี้แล้วกดคำสั่ง space เห็นไหมครับมันก็จะกระจาย edge ออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็เช็คอีกทีนะครับ11ด้านล่างก็11ถูกแล้วนะครับเซตเราก็ทำการ S scale นะครับในแกน y เพื่อให้มันตรงแล้วก็เลื่อน extrude มันในแกน y ขึ้นมานะครับให้ได้ประมาณนี้แล้วกันง่ายๆนะครับด้านล่างเราก็ฟิลมันลงไปเลยนะครับต่อมาเราจะทำการเราก็กระจายคร่าวๆนะครับกระจายมาได้อย่างนี้เสร็จสิ่งที่เราต้องเดี๋ยวก่อนที่เรากระจายเราอย่าเพิ่งฟิลไปเดี๋ยวเราจะทำให้ดูสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือเราต้องให้ทรงนี้นะครับมันเท่ากับตัวนี้มันจะดูสวยนะครับฉะนั้นเราจะใช้geometry หรือว่า edge loop ตัวนี้นะครับก๊อปมันขึ้นมาอันหนึ่งวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็หมุนนะครับให้มันอยู่ในแนวตั้งนะครับต่อไปทุกคนน่าจะรู้แล้วถ้าคนที่อยู่กับโปรแกรมนี้บ่อยๆผมจะทำอะไรต่อผมก็จะเลือก edge loop ทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็ bridge edge loop เห็นไหมครับแล้วก็เพิ่ม cut นะครับแล้วก็ปรับค่า smoothness 0.5น่าจะได้เห็นไหมครับคล้ายๆกันแล้วนะครับเมื่อปรับเสร็จเราสามารถเพิ่ม edge loop ขึ้นมาได้อีกตัวนะครับตัวนี้เราสามารถใช้ add on set flow นะครับเพื่อเซตให้มันมี curve เหมือนเดิมนะครับ add on set flow ก็สามารถไปโหลดฟรีมาใช้กันฟรีได้นะครับอ่าเราก็จะได้ edge loop สวยๆแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็แค่ก๊อปมันออกมาวางไว้ด้านหลังนะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วก็หมุนนะครับกลับด้านเลื่อนมันออกมาข้างหลังนะครับปรับให้มัน snap ที่จุด vertex เรา extrude มันลงมาข้างล่างนะครับตามนี้เห็นไหมครับอันเนี้ยผมกำลังสอนการหนีจาก tutorial loop ด้วยการที่เราต้องจำคำสั่งพื้นฐานพวกนี้ให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นเรายังไงเราก็หนีไม่พ้นนะครับ
เคเส้นนี้ก็เหมือนกัน เราสามารถใช้คำสั่ง set flow ได้นะครับ มันก็จะปรับให้มันประมูลนะครับ โอเค เทคนิคนี้เขาจะเรียกว่าการขึ้นงานจาก Geometry นะครับ เราจะค่อยๆต่อพวก Vertices พวก Edge แล้วก็เติมด้วย Fade เข้าไปทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนพวกนี้จะกินเวลาอยู่สักหน่อยนะครับ ส่วนมากคนที่โมเดลอยู่เป็นประจำแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแนว Old School เนี่ยจะเห็นได้บ่อยมากนะครับเขาจะใช้วิธีนี้กันนะครับโอเคแล้วก็เพิ่มลูปคัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปิดเฟดด้านบนนะครับด้านล่างก็เหมือนกันก็ปิดมันนะครับ ส่วนด้านบนเราสามารถ insert ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง release fade ไปนะครับ แล้วก็เลือก edge loop ใช้คำสั่ง grid fill นะครับ มันก็จะเติมให้สวยๆนะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ delete ไป grid fill นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับตามที่เราต้องการ อยากจะให้มันฟิลแบบไหนนะครับแบบนี้เราสามารถเลือกได้เลยเราก็จะได้เป็น ทรงพื้นฐานแล้วนะครับด้านบนด้านล่างผมจะไม่ขอนี่แล้วกันไม่ขอโมเดลแล้วกันเพราะว่ามันง่ายๆไม่มีอะไรยากผมแค่แบ็กอัปขึ้นมานะครับเซตต่อมาเราก็เพิ่ม Support Edge นะครับอ่านะครับเราก็จะได้เป็นเบสขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของการแยกชิ้นก็เหมือนอันที่แล้วเลยใช้เทคนิคเดียวกันแต่สิ่งที่ผมจะสอนก็คือการสร้าง Geometry จริงๆขึ้นมานะครับให้เป็นลวดลายแบบนี้อันดับแรกเราต่อก่อนนะครับให้ได้ควอดก่อนเสร็จเราก็เลือก Edge Loop ตามนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะมี transition หรือว่ามีการเฟดออกไปนะครับ ผมจะทำให้ดูว่าเราทำยังไงผมกะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เพิ่ม Support Edge ไปเลยนะครับ เพิ่มเสร็จแล้วลองเปิด เห็นไหมครับ มันก็จะมีเป็นขอบมุมแล้วนะครับ เปิด Cavity ก็ได้นะครับ จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับขอบมุมเราเพิ่มเล็กๆแบบนี้ก็ได้ เสร็จเราอยากจะให้มันสมูทนะครับ เราก็แค่ทำแบบนี้ เพิ่มมันขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มในขอบส่วนอื่นทำแบบเดียวกันนะครับ
เราก็เลือกให้ได้ตามจุดนี้ตรงจุดนี้เราก็เลือกเหมือนกันแล้วก็ bevel นะครับ bevel เสร็จเราก็ทำเชื่อมนะครับเหมือนเดิมอันนี้ผมจะทำข้างเดียวแล้วก็จะใช้คำสั่ง symmetry นะครับในการลอกจากด้านซ้ายไปขวานะครับเห็นไหมครับเราก็ได้แล้วนะครับเป็นลวดลายคล้ายๆกันนะครับไม่เหมือนสักทีเดียวถ้าอยากจะให้เหมือนเราอาจจะต้องมีแก้ topology บ้างแต่ว่าในพื้นฐานการปั้นงานนะครับให้ดูคล้ายกันก็พอนะครับแบบนี้นะครับเลือกเฟสให้ได้ตามนี้นะครับแล้วก็ alternate E นะครับเพื่อ extrude ตาม normal นะครับเสร็จอาจจะต้องมีการแก้ไข topology กันสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนลงลึกนะครับเพราะว่า มันเป็นความรู้ที่เราต้องเก็บประสบการณ์กันเองนะครับในแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับมันก็จะดูสมูทกว่าเดิมนะครับโอเคอันนี้ผมทำให้ดูตัวอย่างคร่าวๆเห็นไหมครับตัวนี้มันจะมีเฟสออกมาอันนี้ก็มีเฟสเหมือนกันนะครับอันเนี้ยแหละ ที่ผมหมายถึงการหนีจาก Tutorial Loop ก็คือเราต้องเข้าใจหลักการปั้นในโปรแกรม Polygon Modeling อย่างถ่องแท้นะครับอันดับแรกคือเราต้องรู้จักคำสั่งของโปรแกรมนั้นๆซึ่งณที่นี้ผมพูดถึง Blender เราต้องรู้คำสั่งพื้นฐานการใช้คำสั่งทั่วไปการเราต้องพยายามนี่นะครับหาเรียนรู้มันทั้งหมดนะครับอันเนี้ยคือคำสั่งที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับไม่สามารถข้ามไปได้ถ้าผมบอกว่า Bevel ต้องรู้แล้ว Ctrl B Bevel แล้วเวลาผมพูดถึงจะเพิ่ม Support A เราต้องรู้แล้วว่าเราต้องใช้ค่า Segment เท่าไร2ใช่ไหม Shape ต้องเป็นเท่าไรเราต้องรู้โดยอัตโนมัติเหมือนกับเราปั่นจักรยานนะครับแรกๆเราอาจจะล้มบ้างอะไรบ้างแต่พอเราปั่นไปเรื่อยๆเราชำนาญแล้วเราปั่นได้เรียบร้อยเราไม่จำเป็นต้องบอกตัวเองว่าเราต้องปั่นยังไงถูกไหมครับอันเนี้ยก็คือหลักการเดียวกันในการหนีจาก Tutorial Loop นะครับ อ่าต่อไปเนี่ยผมก็จะนำเอาเรื่องของ Topology มาพูดถึงกันอีกครั้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พูดได้ไม่มีวันจบนะครับโดยเฉพาะการนำเอาพวกงานที่ขึ้นผ่านโปรแกรม CAD มาทำใหม่ในโปรแกรม Polygon Modeling อันเนี้ยมันมีอะไรให้ศึกษาอยู่ตลอดนะครับโอเคสำหรับวันนี้
ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ